บทที่8หน้า175เทวดาที่ต้นไทรใหญ่หลวงพ่อสายทองออกวิเวกเดินทางต่อไปขึ้นป่าลงภูบำเพ็ญธุดงค์ภาวนามาทางอำเภอสังคมเดินเลียบเลาะมาทางริมฝั่งแม่น้ำโขงเดินธุดงค์มาร่วมกันถึงจังหวัดหนองคายแล้วเดินธุดงค์มาทางอำเภอสรีเชียงใหม่ค่ำไหนปักกรดพักภาวนาที่นั่นมาตลอดการเดินทางเดินเลียบชายฝั่งแม่น้ำโขงเข้าสู่เขตจังหวัดเลยแล้วได้เข้ากราบคารวะนมัสการพระเดชพระคุณหลวงปู่ชอบฐานสะโมร่างกายอ่อนล้าเรี่ยวแรงถดถอยเพราะตากกรำแดดในช่วงกลางวันสัมภาระกดทับบ่าไหล่เท้าเหยียบลงพื้นกล้ามเนื้อในอวัยวะน้อยใหญ่อ่อนล้าไร้กำลังอย่างเห็นได้ชัดเหนื่อยแทบล้มตายเมื่อมาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วหลวงพ่อสายทองจึงอยากไปเห็นสถานที่ที่หลวงปู่ชอบฐานสโมเคยไปบำเพ็ญอยู่ใต้ต้นไม้ไทรใหญ่เพราะได้ทราบข่าวมาว่าสถานที่ต้นไทรใหญ่นั้นมีเทวดาบุตรเทวดาจำนวนมากอาศัยอยู่เมื่อเดินทางมาถึงหลวงพ่อสายทองจึงได้พักปักกรดเพื่อบำเพ็ญภาวนาค่ำคืนนั้นนั่งภาวนาแล้วกำหนดจิตดูบนต้นไทรใหญ่เหล่าเทพเทวดาอยู่ไหนหมดกำหนดจิตอย่างไรก็หาได้เจอเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายอยู่บนต้นไทรใหญ่นั้นแต่อย่างใดหลวงพ่อสายทองสงสัยเอ้าเทวดาหายไปไหนก็ไหนบอกว่ามีเทวดามากสถานที่เก่าที่หลวงปู่ชอบท่านเคยมาบำเพ็ญหลวงพ่อสายทองจึงกำหนดจิตลงมาเบื้องล่างพลันจิตที่ตามหาเทวดาทั้งหลายนั้นได้ประจักษ์เห็นเหล่าเทพเทวดาจำนวนมากมายพากันพนมมือกราบหลวงพ่อสายทองอยู่กับพื้นเบื้องล่างเต็มไปหมดหลวงพ่อสายทองจึงได้เข้าใจถึงเหตุที่เทวดาต้องมาอยู่เบื้องล่างเนื่องเพราะมีผู้ทรงศีลมาพำนักปฏิบัติภาวนาอยู่ใต้ต้นไม้เทวดาจึงต้องลงมาอยู่ข้างล่างเพื่อไม่ให้ตนอยู่สูงกว่าพระสงฆ์ที่มีศีลสูงกว่าตนเพราะจะเป็นกรรมต่อตนเองนี่แหละหนอที่ครูบาอาจารย์สั่งห้ามไว้และเวลาออกภาวนาห้ามไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เพราะมีเทวดาอยู่อาศัยทำให้เกิดความยุ่งยากแก่เทวดาในการขึ้นลงจากวิมานหลวงพ่อสายทองบำเพ็ญอยู่ในสถานที่ต้นไทรใหญ่สถานที่เก่าของหลวงปู่ชอบฐานสะโมเคยมาพำนักอาศัยการเจริญสมณธรรมภาวนาได้10 วันขณะนั้นได้ภาวนาเห็นสถานที่แห่งหนึ่งภายในถ้ำนั้นมีพญานาคตหนึ่งอยู่อาศัยอยู่ที่นี่จากนั้นหลวงพ่อสายทองจึงได้ออกวิเวกเดินธุดงค์ต่อไปผ่านหมู่บ้านน้อยใหญ่ต่างๆจนมาถึงหมู่บ้านเป้าหมายคือหมู่บ้านภูผาน้ำลมอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยพบกับชาวบ้านคนหนึ่งพอทราบวัตถุประสงค์ที่หลวงพ่อสายทองจะขึ้นมาที่ถ้ำใหญ่จึงกราบเรียนสถานที่แห่งนี้มีผีดูนะหลวงพ่อจะมาอยู่ได้อย่างไรจ้างก็อยู่ไม่ได้หรอกดูก็ไม่เป็นไรไปพาไปเถอะชาวบ้านหนุ่มชะกันจึงได้นำพาหลวงพ่อสายทองขึ้นไปบนภูผาล้อมน้ำเพื่อพามายังถ้ำใหญ่สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เหมาะแก่การภาวนาภายในถ้ำเงียบสงัดสงบวังเวงน่ากลัวยิ่งนักเสียงค้างคาวดังพรึบพับดังสนั่นลั่นถ้ำในช่วงเวลาหัวค่ำที่พวกมันพากันบินเพื่อออกไปหากินค่ำคืนนั้นหลวงพ่อสายทองนั่งภาวนาจนจิตสงบได้สัมผัสเห็นภพภูมิเทวดาที่อาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนี้มีจำนวนมากมายเต็มทั่วภูเขาและได้พบกับพญานาคตหนึ่งที่ทราบล่วงหน้ามาก่อนนั้นว่ามีสัมมาทิฏฐิในนิมิตนั้นหลวงพ่อสายทองมองเห็นรูปร่างพญานาคมมีสีสันวรณะสวยงดงามจึงสอบถามเหตุที่ท่านมีสีสันวรณะงดงามมากนั้นเป็นเพราะเหตุใดพญานาคกราบเรียนเหตุที่ข้าน้อยมีสีสันวรณะงดงามได้เช่นนี้นั้นเนื่องเพราะอานิสงส์การรักษาศีล 5. ประกอบกับมีครูบาอาจารย์ขึ้นมาเทศน์โปรดตลอดเวลาการบำเพ็ญภาวนาเป็นไปด้วยความดูดดื่มรื่นเริงบันเทิงธรรมยิ่งนักในสถานที่แห่งนี้แม้ความเป็นอยู่ทางกายจะลำบากอยู่บ้างเวลาส่งน้ำต้องใช้กระบอกไม้ไผ่ตักน้ำในบ่อขึ้นมาใช้สอยหมู่บ้านที่อยู่เบื้องล่างนับว่าชาวบ้านอุปถัมภ์ด้วยดีพำนักภาวนาอยู่ได้7 วันจึงลงจากเขาไปบิณฑบาตจะมีชาวบ้านพากันมาใส่บาตรกันเป็นจำนวนมากพำนักภาวนาอยู่ที่นี่และระยะหนึ่งหลวงพ่อสายทองจึงมีความตั้งใจที่จะมาภาวนาต่อที่บริเวณเขื่อนจุฬาภรณ์อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิจากนั้นจึงออกเดินทางจากอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยจากนั้นจึงได้ธุดงค์ไปยังวัดเลยหลงเข้ากราบนมัสการหลวงปู่ศรีจันทร์แล้วได้ไปพบพระอาจารย์มหาวิเชียรพระอาจารย์มหานิพนธ์ท่านได้มีเมตตาส่งปัจจัยเป็นค่ารถค่าโดยสารโดยแลกเป็นต่อแลกเงินให้ถือมาจำนวน190 บาทเพื่อนำมาจ่ายเป็นค่าโดยสารโดยให้โยมเป็นผู้นำไปจ่ายกับเจ้าหน้าที่เก็บเงิน
หลวงพ่อสายทองจึงได้นั่งรถโดยสารจากจังหวัดเลยมาลงที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นโดยที่ไม่ต้องถูกไล่ลงจากรถโดยสารเหมือนหมูเหมือนหมาเช่นก่อนหน้านั้นเขื่อนจุฬาภรณ์ดินแดนสมรภูมิธรรมจากนั้นได้อาศัยรถยนต์ญาติโยมมาส่งลงที่ตำบลทุ่งลุยลายอำเภอค่อนสารจังหวัดชัยภูมิจากนั้นได้มีญาติโยมมานิมนต์รับหลวงพ่อสายทองไปจำพรรษาที่เขื่อนจุฬาภรณ์เหนือบริเวณปากเขื่อนเข้าไปการเดินทางไปยังจุดบริเวณที่จะพักจำพรรษานั้นต้องอาศัยการนั่งเรือเข้าไปอีกร่วม10กิโลเมตรการมาพำนักจำพรรษานะบริเวณเขื่อนจุฬาภรณ์นี้หลวงพ่อสายทองได้อาศัยการบิณฑบาตกับเจ้าหน้าที่หน่วยปลูกป่าซึ่งข้าวที่ได้จากการบิณฑบาตนั้นจะมีลักษณะแข็งฉันก็ไม่ค่อยได้แต่ต้องฝืนฉันตามสภาพที่มีอยู่บริเวณที่หลวงพ่อสายทองพำนักจำพรรษาอยู่นี้เต็มไปด้วยสัตว์ป่าน้อยใหญ่นานาชนิดซึ่งมีอยู่อย่างชุกชุมการจำวัดไม่ได้อยู่แบบสุขสบายเพราะต้องคอยระวังตัวอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะพวกงูซึ่งมีจำนวนมากบางขณะเดินจงกรมอยู่นั้นพวกงูทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ก็จะพากันมานอนขวางอยู่ในทางจงกรมอยู่ตลอดเวลาจึงต้องอาศัยแสงไฟสองทางเพื่อให้มองเห็นทางจงกรมสะดวกขึ้นจะได้ไม่เดินไปเหยียบงูเข้าซึ่งจะเป็นอันตรายต่อกันหลวงพ่อสายทองอยู่จำพรรษาบริเวณเหนือเขื่อนจุฬาภรณ์1 พรรษาเมื่อมีโอกาสพบครูบาอาจารย์ท่านได้มีเมตตาแนะนำหลวงพ่อสายทองอย่าเพิ่งไปสร้างอะไรใดๆเมื่อถึงเวลาแล้วก็จะได้สร้างวัดขึ้นมาเองบทสวดมนต์ที่เทวดาชอบฟังมากที่สุดการบำเพ็ญสมณธรรมณป่าเหนือเขื่อนจุฬาภรณ์แห่งนี้ของหลวงพ่อสายทองในช่วงเข้าพรรษาจะเร่งดำเนินการทำความเพียรได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจิตหยั่งลงในรสกระแสธรรมน้อยใหญ่รื่นเริงปิติธรรมและทุกวันพระ8ค่ำ15ค่ำนั้นเป็นที่แปลกใจยิ่งกลางคืนหลวงพ่อสายทองจึงได้ออกมาสำรวจดูศาลากลับพบว่าในศาลาเล็กๆนั้นไม่มีใครอยู่แต่ทำไมจึงมีแสงสว่างใสเปล่งประกายระยิบระยับอยู่ภายในศาลาเต็มไปหมดเมื่อกำหนดจิตพิจารณาจึงได้ทราบว่าแสงสว่างที่เห็นนั้นเป็นแสงรัศมีที่เปล่งออกมาจากกายของเหล่าเทวดาที่พากันมาไหว้พระสวดมนต์บทมหาสมัยเมื่อสามารถสัมผัสกับเหล่าเทวาได้จิตสงบได้กำหนดจิตสำรวจจึงได้รับรู้ทราบว่าในอาณาเขตบริเวณแห่งนี้ล้วนเต็มไปด้วยเหล่าเทพเทวดาที่พากันมาสวดมนต์บทสวดมนต์มีจำนวนมากมายนับประมาณมิได้เมื่อกำหนดจิตสำรวจได้พบเห็นเหล่าเทวดาได้พากันลงมาสวดมนต์ให้พระสงฆ์ฟังอยู่เสมอเป็นบทสวดมนต์ชื่อบทมหาสมัยสูตรเมื่อหลวงพ่อสายทองทราบดังนั้นจึงจดจำไว้และได้นำบทสวดมนต์มหาสมัยสูตรบทนี้นำมาสวดมนต์อยู่เป็นประจำเพราะบทสวดมนต์บทนี้จะเป็นการกล่าวระลึกถึงเหล่าเทพเทวดาพรห่มทุกชั้นได้มีการกระทำกิจต่างๆอันใดบ้างที่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลเมื่อสบโอกาสที่ภาวะจิตหลวงพ่อสายทองปลอดโปร่งเหล่าเทพเทวดาทั้งเบื้องล่างเบื้องบนจึงได้เข้ามากราบนมัสการเพื่อสนทนาธรรมสอบถามในสิ่งที่สงสัยเรื่องของจิตอาการของจิตและรับฟังธรรมโอวาทและได้กราบเรียนให้หลวงพ่อสายทองรับทราบบทสวดมนต์ที่มีอรรถธรรมที่มีประโยชน์มากโดยไม่มีประมาณคือบทสวดมนต์ธรรมะจักกปะวัตตะณสูตรอนัตตลักขณสูตรที่มีอานิสงส์ไม่มีประมาณสถานสะเทือนไปถึงเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายต่างพากันมาฟังเมื่อคราวที่หลวงพ่อสายทองสวดมนต์ที่เหล่าเทวดาชอบมากเป็นกรณีพิเศษคือบทมหาสมัยสูตรในขณะที่อยู่ที่แห่งนี้หลวงพ่อสายทองได้นิมิตเห็นสถานที่แห่งหนึ่งสถานที่แห่งนั้นจะมีน้ำล้อมรอบทั้งหมดเป็นเกาะหลวงพ่อสงสัยในนิมิตแล้วเราจะไปหาสถานที่แห่งนี้ได้ที่ไหนบนโลกใบนี้ซึ่งยังไม่ทราบว่าอยู่ที่ใดสันนิษฐานจากความรู้ที่พบทางจิตซึ่งน่าจะเป็นสถานที่เก่าแก่ของท่านมาก่อนในอดีตชาติครั้นพอออกพรรษาหลวงพ่อสายทองได้คิดที่จะมาวิเวกที่บริเวณเขื่อนห้วยกุ่มตามนิมิตที่พบจึงซักถามหมู่คณะถึงสถานที่อยู่ที่อาศัยมีลักษณะอย่างไรสหมิกธรรมจึงได้แจ้งบอกถึงลักษณะต่างๆที่เป็นอยู่ให้หลวงพ่อสายทองทราบ